เป็นคำถามที่ตอบยากเลยโอเคงั้นตอบนี้กันเริ่มจากสิ่งที่เราชอบก่อนสิ่งที่เรารักก่อนเลยเรารักการกินแล้วก็รักการออกกำลังกายผมเคยเปิดร้านอาหารใช่ปะผมคงจะเปิดร้านอาหารแหละเพราะว่าผมชอบกินใช่ไหมเราชอบดื่มเบียร์แล้วก็อันที่สองผมชอบออกกำลังกายซึ่งไอ้คนคอนทราสต์ไหนวะออกกำลังกายด้วยดื่มด้วยก็ดีนะดื่มกินเสร็จแล้วอ้วนก็กลับมาออกกำลังกาย ก็คงมี2อย่างนี้แหละแต่ตอนเนี้ยผมเลือกที่จะเทรดนะครับเพราะว่าอาชีพนี้มันตอบโจทย์ผมสุดๆละได้กินได้ออกกำลังกายเหมือนกันได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักได้ท่องเที่ยวก็ตอบโจทย์เหมือนกันแล้วก็การเทรดมันทำให้เรามีอิสระมีเวลาเยอะผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าให้เลือกได้อยู่ก็คงจะเลือกอาชีพการเทรดนี่แหละครับ